คือท่ามกลางกำลังซื้อที่ท้าทายแบบนี้นะคะทำไมยักษ์ใหญ่ค้าปลีกร้านสะดวกซื้ออย่าง CPO ถึงยังคงทำกำไรสุทธิไตรมาส 2เติบโตส่วนกระแสแตะ 7,512 ล้านบาท พุ่งขึ้น 11% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนได้ แล้วยังดันรายได้รวมครึ่งปีแรกทะลุ 5.25 แสนล้านบาทอีก อะไรคือเบื้องหลังกลยุทธ์สินค้ากลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็พลังขับเคลื่อนจากแพลตฟอร์ม O2O ที่สร้างยอดขายไปกว่าร้อยละ 11 ค่ะเนี่ย เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ คือถ้าเรากางภาพรวมของเศรษฐกิจมหาภาคในตอนนี้ดู เราจะเห็นความท้าทายเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง ใช่ค่ะ การจับจ่ายใช้สอยของผู้คนที่แบบระมัดระวังตัวกันมากขึ้น แต่พอเรามาดูตัวเลขผลประกอบการของ CPO ภาพที่สะท้อนออกมา มันกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันเหมือนเขามีกลไกบางอย่างที่ต้านทานแรงโน้มถ่วงของเศรษฐกิจได้เลย โหฟังดูน่าทึ่งนะคะ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ค่ะ เอาจริงๆ ถ้าให้มองภาพนี้ รู้สึกว่าพอร์ตโฟลิโอร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven ของ CPO ในตอนนี้ทำหน้าที่ไม่ต่างจากโชคอัพแบรนด์เนมชั้นยอดของรถยนต์คันใหญ่เลยค่ะ อ๋อ โชคอัพซับแรงกระแทกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรากำลังขับรถตู้คอนเทนเนอร์ขนาดมหึมา วิ่งไปบนถนนเศรษฐกิจที่แบบขรุขระมีหลุมมีบ่อของความไม่แน่นอนเต็มไปหมด หรือแม้กระทั่งเวลาที่ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่ในเครืออย่าง CPXT ต้องเผชิญกับแรงกระแทกจากต้นทุนที่พุ่งสูง หรือว่าการแข่งขันที่ดุเดือด ครับผม ตัว 7-Eleven นี่แหละค่ะ ที่เป็นโชคอัพคอยดูดซับแรงสั่นสะเทือนเหล่านั้นเอาไว้ แล้วก็ช่วยประคองให้กำไรของทั้งเครือยังคงวิ่งฉิวไปข้างหน้าได้อย่างนุ่มนวลเลยค่ะ โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือในภาษากลยุทธ์ธุรกิจเนี่ย เราเรียกสิ่งนี้ว่า การสร้างความทนทานของพอร์ตโฟลิโอหรือ portfolio resilience ครับ Portfolio Resilience เนอะ ใช่ครับ สิ่งที่ทำให้โชคอัพตัวนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เพราะว่าโครงสร้างรายได้หลักของเขาเนี่ยอิงอยู่กับสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าวัฏจักรเศรษฐกิจจะผันผวนหรือชะลอตัวแค่ไหน ผู้คนก็ยังต้องทานอาหาร ยังต้องดื่มกาแฟ แล้วก็ยังต้องซื้อของใช้จำเป็นอยู่ดี จริงด้วยค่ะ พฤติกรรมระดับจุลภาคแบบนี้แหละที่มีอำนาจเหนือกว่าภาพรวมทางเศรษฐกิจที่มันกำลังผันผวนอยู่ ถูกต้องเลยครับ ทีนี้จากภาพใหญ่ของความแข็งแกร่ง เราลองขยับมาเจาะดูที่หน้าปัดเรือนใหม่ หรือว่าตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์กันบ้างดีกว่าค่ะ คือมีคำถามที่สงสัย และเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าการจะทำกำไรให้ได้หลัก 7-8 พันล้านในยุคที่ต้นทุนทุกอย่างแพงขึ้นแบบนี้ ไม่ว่าจะค่าไฟค่าแรงเขาบริหารจัดการส่วนต่างกำไรยังไงให้มันยังโตได้ขนาดนี้ค่ะ ก็นะ ถ้าเรามากางสมุดงบการเงินไตรมาส 2 ดูกันแบบข้อมูลแฟกต์ล้วนๆเลยนะครับ รายได้รวมทั้งหมดที่เขาทำได้เนี่ยปาก็ไปถึง 265,760 ล้านบาท โตขึ้นมาประมาณ 3.6% ครับ โห 260,000 กว่าล้านเลยนะคะ ครับผม ซึ่งถ้าเราเจาะไปที่รายได้จากการขายสินค้าและบริการอย่างเดียว จะอยู่ที่ราวๆ 257,098 ล้านบาท โต 3.3% ครับ คือมองเผินๆตัวเลขการเติบโตระดับ 3% กว่าๆอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นนะว่า นี่ไม่ใช่แค่การขึ้นราคาสินค้าตามเงินเฟ้ออย่างเดียว แต่ปริมาณการจับจ่ายหรือวอลลุ่มของผู้บริโภคก็ยังคงเติบโตอย่างมีเสถียรภาพด้วยครับ อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วกงจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญล่ะคะกำไรสุทธิมันทะลุไปถึง 7,500 กว่าล้านได้ยังไง ความน่าสนใจมันซ่อนอยู่ตรงนี้แหละครับกำไรสุทธิในงบรวมเนี่ยทะลุไปถึง 7,512 ล้านบาท โต 11.0% แบบเทียบกับปีก่อนนะครับ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ ถ้าเราดึงงบออกมาดูค่าเฉพาะกิจการ ซึ่งก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven เพียวๆ ตัวเลขกำไรสุทธิกระโดดไปถึง 1,392 ล้านบาท เติบโตถึง 13.5% เลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ ขอทำความเข้าใจตัวเลขตรงนี้ก่อนกำไรเฉพาะกิจการร้านสะดวกซื้อทำได้ทะลุหมื่นล้านแต่พอมารวมเป็นกำไรสุทธิของทั้งเครือ ตัวเลขกลับอยู่ที่ 7,500 กว่าล้าน ใช่ครับผม แบบนี้มันแปลว่าตัวร้านสะดวกซื้อนี่แหละที่เป็น the back ของจริงเลยใช่ไหมคะ คือคอยอุ้มชูและชดเชยรอยรั่วหรือส่วนที่อ่อนแอในพอร์ตโฟลิโอของบริษัทลูกอย่างหนักหน่วงเลย ถูกต้องตามสมการนั้นเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมภาพของโชคอัพชั้นยอดถึงชัดเจนมากๆ 7-Eleven ทำกำไรได้มหาศาล แต่ต้องเอาไปหักลบกับต้นทุน หรือว่าความท้าทายในส่วนอื่นของเครือครับ แบกหนักจริงๆค่ะ ครับ
และถ้ารวมทาบของครึ่งปีแรกเข้าไปด้วยเนี่ย CPO โกยรายได้รวมสะสมไปถึง 525,115 ล้านบาทเลยนะครับ ตัวเลขระดับครึ่งล้านบาทในเวลาแค่ 6 เดือน มันสะท้อนถึงเสถียรภาพกระแสเงินสดที่แบบมหาศาลมากๆครับ ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ครึ่งล้านบาท ใช่ครับ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้คือ margin discipline หรือวินัยในการรักษาอัตรากำไรครับ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของงบรวมทรงตัวแข็งแกร่งได้ที่ 22.8% ครับ 22.8% นี้คือรวมทั้งเครือเนาะ ใช่ครับ แต่ถ้าดูเฉพาะกลุ่มร้านสะดวกซื้อ เขาทำ GPM ได้สูงถึง 29.3% เลยนะครับ ซึ่งการรักษา margin ระดับเกือบ 30% ในธุรกิจค้าปลีกเนี่ยถือว่าแกร่งมาก ควบคู่ไปจับการที่ต้นทุนทางการเงิน และดอกเบี้ยจ่ายของเขาก็ลดลงด้วยครับ เห็นภาพเลยค่ะ แกร่งมากๆ แต่ว่าแอบสงสัยเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าเราขยับมาดูเรื่องการขยายสาขา เราเห็น 7-Eleven แทบจะทุกปากซอยอยู่แล้วเนอะ ไตรมาส 2 เขายังเปิดเพิ่มอีกตั้ง 200 สาขา ทำให้ตอนนี้รวมๆมี 16,284 สาขาทั่วประเทศแล้ว อยากรู้ว่าการเปิดสาขาเยอะขนาดนี้ มันไม่ไปกินรวบลูกค้ากันเองหรอคะ แล้วสัดส่วนมันเป็นยังไงบ้าง เป็นจุดสังเกตที่ดีครับ ปัจจุบันสัดส่วนสาขาของเขาค่อนข้างสมดุลนะครับ แบ่งเป็นรางที่บริษัทบริหารเอง 52% และร้านแฟรนไชส์หรือผู้รับสิทธิ 48% ครับ อ๋อ เกือบจะครึ่งๆเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ตอบคำถามเมื่อกี้ก็คือ 86% ของสาขาทั้งหมดตอนนี้ เป็นร้านแบบ standalone หรือร้านที่ตั้งอยู่ตามชุมชนเดี่ยวๆครับ เขาไม่ได้พึ่งพาแค่ทำเลในปั๊มน้ำมันอีกต่อไปแล้ว เขาเปลี่ยนตัวเองจากแค่ร้านสะดวกซื้อทางผ่าน ให้กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนแทนครับ ซึ่งการจะเป็นศูนย์กลางชุมชนได้ ของที่ขายมันก็ต้องเปลี่ยนไปถูกไหมคะ ถูกต้องเลยครับ นั่นพาเราไปสู่คำถามสำคัญเลยค่ะ ว่าตัวเลขกำไรและมาจิ้นที่สูงลิ่วขนาดนั้น มันเกิดจากยุทธศาสตร์แบบไหน คือถ้าเราลองสังเกตดู เดี๋ยวนี้เดินเข้าเซเว่นรู้สึกเหมือนเดินเข้ามินิซุปเปอร์มาร์เก็ตผสมคาเฟ่เลยค่ะ มีแต่ของกินพรีเมียม อาหารกล่องที่หน้าตาก็ดูดีขึ้นมาก ใช่เลยครับ สิ่งที่เห็นคือผลลัพธ์ของ Food Strategy หรือยุทธศาสตร์อาหารที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดครับ CPO มีการ swing portfolio สินค้าไปหาสินค้าที่มี margin สูงอย่างชัดเจนเลยครับ พวก high margin category ใช่ไหมคะ ใช่ครับ โดยเฉพาะกลุ่มอาหารพร้อมทาน หรือ ready to eat กลุ่มนี้นี่แหละครับที่ดัน margin เฉพาะตัวสินค้าผิวเพียวให้ไปแตะระดับ 28.0% ได้ครับ หุย 28% ทำไมมาจิ้นของกลุ่มอาหารพร้อมทานถึงทำได้สูงขนาดนั้นคะ ในเมื่อต้นทุนวัตถุดิบอาหารช่วงที่ผ่านมา ก็มีแต่ทรงกับซุด ก็เพราะเขาใช้ข้อได้เปรียบเรื่อง economy of scale หรือการประหยัดต่อขนาดแบบสุดโต่งเลยครับ การผลิตอาหารกล่องทรง16,000 ตันกว่าสาขาทำให้เขากดต้นทุนต่อหน่วยได้ต่ำมากๆครับ อ๋อ เพราะปริมาณมันมหาศาลนี่เอง ใช่ครับ ในขณะเดียวกันเขาก็ยกระดับความพรีเมียมของสินค้าขึ้นทำให้ผู้บริโภคยินดีจ่ายในราคาที่สูงขึ้นนิดหน่อยแลกกับความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็รสชาติที่ได้มาตรฐานครับ มันตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ไม่มีเวลาทำอาหารรวมทั้งตอบรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวที่ชอบลองอาหารไทยในร้านสะดวกซื้อด้วยครับ จริงด้วยค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของเครื่องดื่มล่ะคะ เห็นเดี๋ยวนี้เขามีมุมกาแฟที่ชื่อ All Select ดูหรูหราขึ้นมาเลย มีเมล็ดกาแฟให้เลือกด้วยนะ นั่นแหละครับ อีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการอัปเกรดสินค้า การเปิดตัว All Select ที่ราคาเริ่มต้น 55 บาท เป็นความตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงขึ้นครับ ยกระดับประสบการณ์การดื่มกาแฟสดให้ใกล้เคียงกับคาเฟ่เฉพาะทางเลย แล้ว All Cafe เดิมล่ะคะ หายไปไหม ไม่หายครับ เขาก็ไม่ได้ทิ้งฐานลูกค้าเดิม เพราะยังมี All Cafe แบบดั้งเดิมที่เริ่มต้น 35 บาทไว้บริการอยู่ครับ เป็นการเกณฑ์รวบทั้ง 2 ตลาด คลุมทุกความต้องการของผู้บริโภคเลยครับ โอ้โห เป็นการรีดมาจิ้นจากทุกตารางนิ้วและทุกความต้องการของลูกค้าเลยนะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน คือฟังดูมาจิ้นของกินในร้านมันสูงมาก คนยินดีจ่าย แต่ปัญหาคือถ้าคนเกิดขี้เกียจเดินออกจากบ้านมาซื้อล่ะคะทราฟฟิกหน้าร้านก็หายไปสิ เป็นความท้าทายจริง ๆ ครับ ใช่ไหมคะ นั่นพาเราไปสู่ระบบนิเวศ O2O ทั้ง 7 Delivery แล้วก็ All Online ซึ่งตรงนี้มีข้อสงสัยที่อยากจะท้าทายความคิดนี้หน่อยค่ะ คือการที่เขามีบริการส่งของถึงหน้าบ้าน มันจะไม่ไปแย่งลูกค้าหน้าร้านตัวเองหรอคะ แบบนี้โอกาสที่คนจะเดินเข้าไปซื้อน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วเผลอหยิบขนมหยิบลูกอมติดมือมาด้วย หรือพวก Impulse Buy มันก็หายไปสิคะ
เป็นคำถามและข้อกังวลที่คลาสสิกมากในวงการค้าปลีกเลยครับ การกลัวว่าออนไลน์จะมาแย่งหรือ cannibalize ยอดขายหน้าร้าน แต่ว่าข้อมูลจากทาง CPO พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันทำงานกลับกันเลย อ้าวหรอคะทำงานกลับกันยังไงคะ คือ O2O ไม่ได้เข้ามาแย่งลูกค้าครับ แต่มันคือการขยายรัศมีการให้บริการออกไปนอกเหนือจากทำเลที่ตั้งสาขาต่างหากครับ ลองจินตนาการดูนะครับ สาขากว่า 16,000 แห่งทั่วประเทศ ตอนนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นร้านขายของให้คนเดินเข้ามาอย่างเดียวนะ แล้วมันทำหน้าที่อะไรอีกคะ ระบบหลังบ้านกำลังทำงานเป็น Micro Fulfillment Center หรือว่าจุดกระจายสินค้าขนาดย่อมๆให้กับชุมชนรอบๆในรัศมี 2-3 กิโลเมตรด้วยครับ อ๋อ พออธิบายแบบนี้เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนเขามีโกดังสินค้าขนาดย่อม ตั้งอยู่แทบจะทุกปากซอยแล้วใช้พนักงานในร้านนั่นแหละ เป็นทั้งคนขายแล้วก็คนจัดของ ถูกต้องเลยครับ แล้วมันแก้ปัญหาเรื่องการสูญเสีย Impulse Buy ที่กังวลเมื่อกี้ด้วยเทคโนโลยีครับ แก้ยังไงคะ เวลาที่กดสั่งผ่านแอป ระบบอัลกอริทึมจะคอยแนะนำสินค้าที่เข้าคู่กัน หรือจัดโปรโมชั่นกระตุ้นให้กดของใส่ตะกร้าเพิ่มจนกว่าจะถึงยอดส่งฟรีครับ ซึ่งบางทีกลายเป็นว่ายอดการสั่งซื้อต่อบิลผ่านแอปเนี่ยสูงกว่าการเดินเข้ามาซื้อเองหน้าร้านซะอีกนะครับ หุยน่าทึ่งมากค่ะ จิตวิทยาการขายมาเต็ม แล้วผลลัพธ์มันสะท้อนออกมาในงบยังไงบ้างคะ ยอดขายจากช่องทาง O2O ตอนนี้กินสัดส่วนถึง 11% ของยอดขายรวมธุรกิจร้านสะดวกซื้อไปแล้วนะครับ เติบโตขึ้นจากอดีตอย่างชัดเจนมากครับ 11% เลยนะคะ ไม่ธรรมดาเลย ใช่ครับ และที่โหดกว่าความหลากหลายของสินค้าก็คือ เขาแข่งกันที่เวลาครับ เป้าหมายของเขาคือต้องส่งสินค้าที่มีในร้านให้ถึงมือลูกค้าภายใน 30 นาทีครับ ภายในครึ่งชั่วโมง ครับผม การทำโลจิสติกระดับจุลภาคให้ได้รวดเร็วเบอร์นี้ ถือเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่คู่แข่งในตลาดตามได้ยากมากครับ เคลียร์เลยค่ะ กลายเป็นว่า O2O คือแขนขาที่ยื่นออกไปโกยรายได้เข้าสาขานี่เอง เอาล่ะ เราเห็นแล้วว่า 7-Eleven ทำงานได้ไรที่ติ มาจิ้นดี ส่งของเก่ง แต่ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งของสมการกันบ้างค่ะ ฝั่งบริษัทย่อยใช่ไหมครับ CPEXT ที่ดูแลธุรกิจค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่ สถานการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือน CPEXT จะเป็นตัวถ่วงที่ฉุดรั้งการเติบโตของเครือทั้งหมดหรือเปล่าคะ ถ้าเรามองอย่างเป็นกลางและเจาะไปที่ตัวเลขเนี่ย ธุรกิจฝั่ง CPXT กำลังอยู่ในช่วงที่เผชิญกับลมต้านจริงๆครับ เราเห็นอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของเขา drop ลงมาอยู่ที่ 14.1% ครับ 14.1% เองเหรอคะ สาเหตุมาจากอะไรคะเนี่ย หลักๆ มาจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่จับจ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้นครับ เมื่อคนระวังเรื่องเงิน เขาจะหันไปซื้อกลุ่มอาหารแห้ง หรือสินค้าจำเป็นพื้นฐาน ซึ่งมีมาร์จิ้นต่ำมากกว่าพวกสินค้ากลุ่มของใช้หรือนอนฟู้ดที่มีมาร์จิ้นสูงกว่าครับ อ๋อ ใช่เลยค่ะ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ครับ รวมถึงผลกระทบจากการที่เขาต้องทำโปรโมชั่นลดราคาอย่างหนักด้วย เพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ครับ แล้วเรื่องของต้นทุนการบริหารจัดการล่ะคะ ได้ยินมาว่าฝั่งบริษัทลูกเขาก็ลงทุนหนักหน่วงไม่แพ้กันเลย ใช่เลยครับ นี่คืออีกปัจจัยหลักที่เข้ามากดดันกำไรในระยะสั้น สัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือที่เรียกกันว่า SG&A ต่อรายได้เนี่ยพุ่งขึ้นไปแต่ 13.8% ครับ พุ่งขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคะ สาเหตุคืออะไรคะ สาเหตุที่ค่าใช้จ่ายมันบวมขึ้นมาขนาดเนี้ยเป็นเพราะการลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตล้วนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนวางระบบ O2O ฝั่งค้าส่งของตัวเอง การขยายขีดความสามารถในการส่งแบบ last mile delivery ให้มีประสิทธิภาพขึ้น ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ยังมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก่อนการเปิดตัวโปรเจกต์ Mixed Use ใหญ่อย่าง Habitat รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเริ่มขยายธุรกิจในต่างประเทศด้วยครับ เดี๋ยวนะคะ คือฟังดูเหมือนจะดีที่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต แต่มองอีกมุมนึง ถ้าไม่มีภาระจาก CPXT ตรงนี้ งบของ CPO จะสวยกว่านี้มหาศาลเลยใช่ไหมคะ การเอาเงินที่ได้จากร้านสะดวกซื้อมาอุ้มบริษัทย่อยแบบนี้ มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีในระยะยาวจริงๆหรอคะ หรือแค่อุดรอยรั่วไปวันๆ เป็นมุมมองที่นักลงทุนหลายคนตั้งคำถามเลยครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าการจัดสรรเงินลงทุนหรือ capital allocation ในระดับบรรษันพิบาลครับ อ๋อ เขามองข้ามช็อตไปแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ทาง CPO เขารู้ดีว่าบริษัทย่อยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง และอาจมีกำไรดรอปลงบ้างในระยะสั้น แต่เป้าหมายระยะยาวคือการยึดครองระบบนิเวศค้าปลีกและค้าส่ง ให้ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นเขาจึงใช้ความแข็งแกร่งและกระแสเงินสดที่มหาศาลจาก7 e เ e ่ e อนี่แหละเข้ามาเป็นเบาะรองรับช่วงรอยต่อนี้เอาไว้ เพื่อรักษาเสถียรภาพของงบการเงินรวม และก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ระยะยาวของผู้ถือหุ้นไม่ให้ธุรกิจค้าส่งต้องสะดุดระหว่างการปรับตัวครับ เก็ตเลยค่ะ คือยอมเจ็บนิดหน่อยตรงบริษัทลูก เพื่อสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในระยะยาว ทีนี้เมื่อยุทธศาสตร์ธุรกิจชัดเจนขนาดนี้ ทั้งจุดแข็งที่เป็น the back แล้วก็จุดที่กำลังปรับโครงสร้างคำถามต่อไปก็คือ ในกระดานลงทุนสายตาของสถาบันการเงินชั้นนำเขามองภาพเหล่านี้ยังไง น่าสนใจครับ ในตัวเลขตรงนี้ขอขีดเส้นใต้หนาๆแจ้งกติกาและย้ำกับทุกท่านอย่างชัดเจนตรงนี้ก่อนนะคะว่า ข้อมูลส่วนต่อไปนี้ เป็นเพียงการสรุปมุมมองจากแบบจำลองการประเมินมูลค่าของสถาบันการเงินชั้นนำที่เรารวบรวมและสกัดมาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่การชี้นำชี้ชวน หรือว่าคำแนะนำในการซื้อขายลงทุนจากทางทีมงานของเราแต่อย่างใดค่ะ ทุกท่านต้องนำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ใช่ครับ ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ เอาล่ะค่ะ กลับมาที่คำถาม โดยปกติแล้วหุ้นกลุ่มค้าปลีกมักจะถูกมองเป็นหุ้น defensive หรือว่าเป็นหลุมหลบภัยในยุคที่การเติบโตทางเศรษฐกิจช้า และหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงแบบนี้ แล้วทางสถาบันต่างๆ เขาเคาะตัวเลขประเมินมูลค่ากันไว้ยังไงบ้างคะ ได้เลยครับ ขอกางสมุดโน้ตสรุปตัวเลขให้ฟังเลยนะครับ จากบทวิเคราะห์ของสถาบันการเงินชั้นนำส่วนใหญ่หรือว่าคอนเซนแซสในตลาดเนี่ยยังคงให้คำแนะนำไปในทิศทางเชิงบวกอย่างชัดเจนครับ คือแนะนำซื้อหรือบางค่ายให้เป็นซื้ออย่างแข็งแกร่งหรือ strong buy เลยนะครับ หุย strong buy เลยนะคะ เหตุผลหลักๆ คืออะไรคะ เหตุผลหลักๆ คือเขามองทะลุความท้าทายระยะสั้นไปครับ แล้วเห็นศักยภาพการทำกำไรที่สม่ำเสมอของ7 e เ e ่ e ที่สามารถฝ่าฟันความผันผวนของเศรษฐกิจได้ และยังคาดหวังอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ dividend yield อยู่ในระดับประมาณ 3.0% ถึง 4.0% ครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับหุ้นขนาดใหญ่ครับ 3-4% เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับหุ้นไซส์นี้ แล้วราคาเป้าหมายหรือ target price ที่เขาประเมินตามปัจจัยพื้นฐานล่ะคะสถาบันเขามองกรอบไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ สถาบันการเงินส่วนใหญ่ประเมินราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ไว้ในกรอบ 60.00 บาทถึง 62 บาทครับ 60-62 บาทนะคะ ใช่ครับ และสำหรับบางสถาบันที่มองเชิงบวกมากหน่อย ที่ให้น้ำหนักกับการฟื้นตัวของบริษัทลูกเนี่ยก็ประเมินกรอบบนสุดไว้ที่ 65.00 บาทต่อหุ้นหรือทีเดียวครับ ซึ่งถ้ามองจากกรอบนี้ก็ถือว่ายังมีอัพไซด์จากราคาในปัจจุบันอยู่พอสมควรเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ามองในมุมของกราฟเทคนิคอลบ้างคะสำหรับคนที่ชอบหาจังหวะเชิงกลยุทธ์เขาวางกรอบแนวรับแนวต้านกันไว้อย่างไรบ้างคะ สำหรับกรอบเทคนิคเชิงกลยุทธ์นะครับโซนแนวรับสำคัญหรือ support zone จะแบ่งเป็น 2 ด่านหลักๆครับ ด่านแรกอยู่ที่เท่าไหร่คะ ด่านแรกหรือแนวรับแรกจะอยู่บริเวณ 46.00 ถึง 47.00 บาทครับ แต่ถ้าตลาดโดยรวมมีความผันผวนสูง หรือมีปัจจัยกดดันภายนอกแรงๆ แนวรับหลักที่มีความปลอดภัยสูง หรือจุดที่เป็นฐานแน่นๆ จะถอยลงมาอยู่ที่บริเวณ 44.50 ถึง 45.50 บาทครับ อ๋อ ถอยลงมาแถว 44.50 ถึง 45.50 นะคะ แล้วกรอบแนวต้านล่ะคะ ส่วนในฝั่งของการฟื้นตัวหรือกรอบแนวต้านสำคัญ ด่านแนวต้านแรกที่ต้องฝ่าไปให้ได้ เพื่อดึงโมเมนตัมกลับมา จะอยู่บริเวณ 49.50 ถึง 51.00 บาทครับ ด่าน 49.50 ถึง 51.00 บาทนะคะ ใช่ครับ แล้วจะทะลุผ่านโซนนี้ขึ้นไปได้สำเร็จ แนวต้านเป้าหมายทางจิตวิทยาถัดไป จะเปิดกว้างไปทดสอบที่บริเวณ 53.50 ถึง 55 บาทเลยครับ โอเคค่ะ งั้นขอสรุปแก่นสำคัญของการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ แบบรวบยอดให้ทุกคนเห็นภาพรวมกันอีกครั้งเลยนะคะ CPO กำลังตอกย้ำสถานะการเป็นเบอร์ 1 ผู้นำธุรกิจค้าปลีกอย่างแข็งแกร่งมากๆ ด้วยงบไตรมาส 2 ที่กำไรสุทธิรวมโต 11% ค่ะ แกร่งมากครับ โดยมีแรงหนุนสำคัญจากโชคอัพชั้นยอดอย่างร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven และกลยุทธ์ O2O ที่ดึงอัตรากำไร Margin ขึ้นไปได้สูงมาก ซึ่งกระแสเงินสดตรงนี้แหละที่เข้ามาช่วยชดเชยแรงกดดันจากการลงทุนหนักของบริษัทย่อยได้สนิทเลย พร้อมกับยังมีอัพไซด์สู่ราคาเป้าหมายของสถาบันที่มองไว้ในกรอบ 60.00 ถึง 65.00 บาทด้วยค่ะ สรุปได้ครอบคลุมและเห็นภาพมากครับ มันคือบทพิสูจน์ของการมีพื้นฐานธุรกิจที่ยืดหยุ่น การปรับตัวเข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคดิจิทัลอย่างไร้รอยต่อจริงๆครับ ใช่เลยค่ะ
รวมถึงความรัดกุมในการจัดสรรเงินทุนเพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวท่ามกลางกระแสลมที่ท้าทายของเศรษฐกิจมหาภาคได้อย่างน่ายกย่องมากครับ จริงค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ ทีมงานของเราและมดงานเบื้องหลังทุกคนขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่านผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆนะคะ ขอบคุณมากครับ ทุกการสนับสนุนเปรียบเสมือนค่าน้ำค่ากาแฟที่เป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเรามีพลังผลิตคอนเทนต์เจาะลึก แกะงบแบบถึงลูกถึงคน แล้วก็นำอินไซต์ดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ต่อไปค่ะ ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปจริงๆค่ะ มีคำถามทิ้งท้ายอยากชวนทุกคนมาคิดและคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันค่ะ จากสิ่งที่เราแกะรอยกันมาทั้งหมด ทุกคนคิดว่าพลังของ7 Delivery ที่ส่งของได้ใน 30 นาที และการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ราคาหุ้น CPO วิ่งกลับขึ้นไปทดสอบเป้าหมายสถาบันที่ 60-65 บาทได้หรือไม่คะ น่าคิดนะครับเนี่ย และที่น่าคิดไปกว่านั้นอีกนะคะคือเมื่อ7-Eleven กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชน แล้วก็กุมฐานข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายมหาศาลของคนทั้งประเทศไว้ในมือแบบนี้เนี่ยในอนาคตเขาจะสามารถเอา Data เหล่านี้ไปต่อยอดลุยธุรกิจบริการทางการเงิน หรือว่าประกันภัยมุมมองและข้อสังเกตของทุกคนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ รออ่านของทุกท่านอยู่นะคะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ